สวัสดีครับพี่นะนักตกปลาและผู้รับชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับโหน่งฟิชชิ่งชาแนลนะครับวันนี้ผมอยู่วังน้ำเค็มนะครับที่แถวเทียนทะเลนะครับหรือพันท้ายนรสิงห์นะครับวันนี้ผมมาตกปลาเห็ดโคนกับปลาทรายนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์สักครู่นะครับครับนั่นนะครับตอนนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองตกสปิวกันนะครับจะได้ผลหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะได้ผลหรือเปล่าก็ผมใช้เป็นตะขอก้านยาวนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นเบอร์2หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นดูกันครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับครับวันนี้เหยื่อที่ผมใช้ก็คือกุ้งหั่นเป็นชิ้นนะครับเกี่ยวกับตะขอนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับมาแล้วครับตัวแรกอันนี้เป็นปลาบูนะครับอันนี้ไม่เอานะเดี๋ยวปล่อยแต้มที่2มาแล้วครับปลาแป้นแต้มที่3มาแล้วครับอันนี้ไม่รู้นะครับว่าชื่อมันเรียกปลาอะไรนะครับตัวนี้อันตรายนะครับปล่อยตัวแรกมาแล้วครับว้าวปลาเห็ดโคนตัวแรกมาแล้วครับนี่นะครับไซส์งามๆครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับมาอีกแต้มแล้วนะครับนาครับนี่ครับนานๆกินทีนะครับน้ำมันลดครับริมตลิ่งเลยน้ำเลยตื้นนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับครับตอนนี้น้ำแห้งลงเยอะนะครับเดี๋ยวหมายนี้ไม่มีปลาแล้วครับตอนนี้เงียบเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปนั่งที่ประตูน้ำกันนะครับเดี๋ยวคอยติดตามชมกันครับเมื่อกี้ผมลองย้ายไปดูที่ประตูน้ำนะครับสรุปที่ประตูน้ำตื้นครับไม่มีตัวครับเลยย้ายเข้ามาข้างในอีกหน่อยหนึ่งเนี่ยแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวนะครับเดี๋ยวมานั่งดูกันอีกสักพักนะครับว่าจะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่านะครับ
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขอตัวกลับแล้วครับ เนื่องจากอากาศร้อนมากครับตอนนี้ไม่มีร่มอยู่นะครับ ก็ท่านใดสนใจจะมาตกก็มาลองได้นะครับสำหรับผมวันนี้มือใหม่นะครับ ยังไม่เคยตก คือตกไม่เป็นนะครับ ตกไม่เป็นก็เลยมาลองตกดูแล้วตกแบบสปิวนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ ว่าผมได้กี่ตัวนะครับวันนี้ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปหน้าต่อไปเดี๋ยวผมจะไปที่ไหนนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้กับอาหนึ่งเป็ดชิงด้วยนะครับ